สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าช่องนาจาดีไซน์อินมอลตาเช่นเคยนะคะน้ำบรรยากาศนี้นะคะ ได้เวลาที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ให้เจริญหูเจริญตากับหนุ่มๆหน้าตาดีๆหวังว่าจะมองเห็นกันนะคะ มองเห็นความหล่อนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะในช่วงวันหยุดนะคะ นี่อากาศถือว่าเริ่มจะแดดร่มลมตกนะคะ แบบนั้นไหม ก็จะมีผู้คนมากมายเลยนะคะหลายชนผิวค่ะคนผิวดำก็เยอะนะคะที่นี่ค่ะเพราะว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็เป็นเมืองแห่งท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นเมืองที่เศรษฐกิจไม่แพงเท่าไหร่นะคะดูค่ะบรรยากาศเย็นๆนะคะก็จะมีคนมาตกปลาค่ะหาปลาที่นี่นะคะมองเห็นหรือเปล่าเอ่ยน่าจะเห็นเนาะหลายคนเลยทีเดียวนี่แหละจริงๆเราไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะแต่ว่าปลาทะเลสดๆนี่ก็น่าจะอร่อยอยู่นะใช่ไหม มาดูคุณแม่กับคุณลูกค่ะคุณแม่กับคุณลูกชมวิวนะคะนี่คือสปอนเซอร์ของดิฉันนะคะคุณแม่ที่มอบลูกชายที่น่ารักให้เรานะคะไว้เพื่อที่จะดูแลเรานั่นเองว้าว my love we can do like that or no yeah yes have or no wow what kind of the fish they can wow did very good ว้าวดีมากเลยนะคะมาเที่ยวได้อาหารกลับไปด้วยค่ะนะคะเมื่อสักครู่คุยกับแฟนเรื่องที่ว่านะคะก็จะถ้าเรามาด้วยแล้วเราตกปลาด้วยนี่ได้ไหมได้ทุกคนก็ทำได้ไม่เสียตังค์นะคะที่นี่เขาเปิดฟรีแต่ก็ไม่ค่อยมีคนที่จะมาตกปลาสักเท่าไหร่นะคะส่วนมากเขาก็มารีแลกซ์มาเดินเที่ยวนะคะนี่มันจะมีที่นั่งแบบนี้ค่ะบรรยากาศช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะบ่าย3 โมงกว่า4 โมงกว่านะคะที่นั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะริมทะเลนะคะคนที่มีสุนัขก็พาสุนัขมาด้วยค่ะคนมีลูกเล็กเด็กแดงก็พามานะคะคนมีกิ๊กมีกั๊กนี่ไม่แน่ใจ คนมีแฟนก็พามาค่ะพาแฟนมาเที่ยวนะคะถ้าพูดถึงในส่วนของการที่ได้มาอยู่ที่นี่นี่อาจจะไม่ใช่ประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีมากสักเท่าไหร่ในส่วนของมอลตานะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เงินเดือนหนึ่งก็น่าจะ 3-4 เดือนที่ประเทศไทยนะคะเทียบเท่าประมาณนั้นค่ะก็แล้วแต่ฐานเงินเดือนเนาะอันนี้นะจะพูดถึงฐานเงินเดือนมาตรฐานของที่นี่ค่ะแต่ว่าการทำงานก็แตกต่างกันไปนะคะอย่างนาจานี่ทำงานแบบเดินค่ะเดินหน้าก้าวหน้านะคะเดินตรวจเครื่องจักรค่ะ Operator Machine นะคะก็จะเดินตลอดเลยแต่ก็มีเวลาพักอยู่นะคะถ้าเราเหนื่อยเราก็นั่งสัก5 นาทีแล้วก็เดินต่อแต่ส่วนมากก็ไม่เหนื่อยนะคะที่โรงงานที่นาจาอยู่เนี่ยเพราะว่าหน้าร้อนก็เขาก็จะเปิดแอร์คอนดิชันนะคะถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็เย็นอยู่แล้วค่ะนาจาใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็มีคอตลบหุ้มคอตลอดเลยนะคะสำหรับส่วนของนาจาค่ะดูคุณยาย2 ท่านนี่พาหมามาด้วยนะคะดูค่ะทันสมัยนะรองเท้าเขานี่ก็ไม่เกี่ยวกับวัยไหนเป็นวัยไหนนะคะเหมือนคุณย่าของนาจานี่จะทำสีผมตลอดทุกเดือนเลยเมื่อสักครู่นาจาเดินมาจากฝั่งที่เป็นชายหาดทรายนะคะตอนนี้มาที่ชายหาดในส่วนของโขดหินแล้วนะคะและเราก็จะร่ำลากันอีกสักครู่ค่ะเดี๋ยวขอเดินไปตรงนู้นนะคะถ้าเป็นตอนกลางค่ำกลางคืนนี่ก็จะมีในส่วนของบาร์นะคะเพื่อที่จะให้เราได้เต้นได้ออกกำลังกายตรงนี้แหละค่ะที่นาจาเคยเซลฟี่เนี่ยก็โพสต์ Facebook นะคะกลางวันก็เป็นอีกแบบหนึ่งกลางคืนก็เนาะบรรยากาศที่แตกต่างนั่นเองนะคะ โอเคค่ะในช่วงนี้นะคะขอลากันไปด้วยบรรยากาศ
ที่ขวักไขว่ของความสนุกสนานไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ ทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยความหันษาของเด็กๆแล้วก็ผู้คนนักท่องเที่ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนจากกันก็ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาก็แล้วกันนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของนาจามีประโยชน์ พอที่จะติดตามอยู่บ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย see you ค่ะ